ผู้ชมคะก่อนที่จะถึงวันเลือกตั้งเมื่อวันที่ 3 กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะประชาชนจากหลายจังหวัดในภาคใต้ได้พยายามเสนอนโยบายให้พรรคการเมืองต่างๆนั้นประกาศยกเลิกโครงการพัฒนาอุตสาหกรรมภาคใต้ค่ะซึ่งโครงการนี้นะคะมีการริเริ่มมาตั้งแต่ปี 2532 ในสมัยพลเอกชาติชายชุนหวันแล้วก็มีการสานต่อมาในทุกๆรัฐบาลค่ะล่าสุดนะคะในสัปดาห์หน้ารัฐบาลของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรจะมีการแถลงนโยบายต่อรัฐสภาประชาชนในภาคใต้มีความหวังค่ะว่านโยบายที่จะแถลงนั้นจะมาจากเสียงของประชาชนเราจะย้อนกลับไปดูที่มารายละเอียดของแผนพัฒนาภาคใต้ค่ะนับตั้งแต่ปี 2518 ที่สำนักงานคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหรือสสช.มีแนวคิดที่จะพัฒนาชายฝั่งทะเลภาคใต้ตอกย้ำด้วยแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 5 และแผนแม่บทอุตสาหกรรมปิโตรเคมีผลจากการศึกษาทิศทางการพัฒนาประเทศได้ปรากฏชัดในปี 2532 โดยรัฐบาลของพลเอกชาติชายชุนหวันให้ความเห็นชอบยุทธศาสตร์พัฒนาภาคใต้ภายใต้ชื่อโครงการพัฒนาพื้นที่ชายฝั่งทะเลภาคใต้หรือ Southern Seaboard ใน 5 จังหวัดคือสุราษฎร์ธานีพังงากระบี่ภูเก็ตและนครศรีธรรมราชตั้งแต่นั้นภาคใต้ก็ตกเป็นเป้าของการลงทุนอุตสาหกรรมข้ามชาติขนาดใหญ่จนถึงปัจจุบัน 4 ปีถัดมาแผนแม่บทการพัฒนาพื้นที่ชายฝั่งทะเลภาคใต้ก็ได้รับความเห็นชอบจากรัฐบาลนายชวนหลีกภัยโดยสาระสำคัญของแผนแม่บทฉบับนี้ระบุถึงการพัฒนาอุตสาหกรรมแกนนำขนาดใหญ่เน้นการพัฒนาอุตสาหกรรมน้ำมันและปิโตรเคมีเป็นหลักเพื่อกระตุ้นให้เกิดการพัฒนาอุตสาหกรรมอื่นที่เกี่ยวข้องแต่ยังไม่ทันที่จะเริ่มลงมือประเทศไทยก็ประสบวิกฤตเศรษฐกิจในปี 2540 ทำให้การลงทุนในโครงการขนาดใหญ่ต้องหยุดชะงักลงในช่วงเวลาใกล้กันที่ภาคใต้ตอนล่างโครงการสามเหลี่ยมเศรษฐกิจซึ่งเป็นความร่วมมือกัน3ฝ่ายคือประเทศอินโดนีเซียมาเลเซียและไทยก็ผุดโรงแยกก๊าซที่อำเภอจะนะจังหวัดสงขลาได้สำเร็จท่ามกลางกระแสคัดค้านของชาวบ้านเพราะนี่เป็นสาธารณูปโภคสำคัญที่สร้างขึ้นเพื่อรองรับอุตสาหกรรมขนาดใหญ่หลังวิกฤตเศรษฐกิจธุรกิจส่วนใหญ่ชะลอตัวแต่สำหรับอุตสาหกรรมปิโตรเคมีกลับเติบโตสวนทางที่ชายฝั่งทะเลตะวันออกนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุธที่เติบโตต่อเนื่องมากว่า 20 ปีกำลังถึงจุดอิ่มตัวหลังปี 2550 นักลงทุนและรัฐบาลจึงพุ่งเป้ามาที่ภาคใต้อีกครั้งแต่บทเรียนจากมาบตาพุธก็ทำให้เกิดกระแสคัดค้านจากชาวบ้านอย่างหนักไม่ว่าจะเป็นโรงถลุงเหล็กโรงไฟฟ้าถ่านหินโรงไฟฟ้านิวเคลียร์และการสำรวจแหล่งน้ำมันในอ่าวไทยทั้งยังคงแยกส่วนกันทำเพื่อหลีกเลี่ยงการชี้แจงรายละเอียดถึงผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมที่มีส่วนสัมพันธ์กันทั่วทั้งภาคใต้แต่หนึ่งในโครงการที่ใหญ่ที่สุดในเวลานี้คือท่าเรือน้ำลึกปากบาราจังหวัดสตูลพ่วงด้วยสะพานเชื่อมชายฝั่งทะเลอันดามันสู่อ่าวไทยที่จังหวัดสงขลาพร้อมท่าเรือน้ำลึกแห่งที่ 2ทั้งหมดเป็นแผนรองรับนิคมอุตสาหกรรมคลังน้ำมันซึ่งเรื่องนี้รัฐบาลชุดที่แล้วได้ผ่านมติที่ประชุมคณะรัฐมนตรีและเตรียมนำเสนอต่อสภาผู้แทนราษฎรเพื่อขอความเห็นชอบเร็วๆนี้และหาก Southern Seaboard ได้รับการขานรับในฐานะผู้นำทางเศรษฐกิจและความมั่นคงด้านพลังงานในปี 2560 ทั่วทั้งภาคใต้ก็จะกลายเป็นแหล่งอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมาในประวัติศาสตร์หากมองภาพรวมของศักยภาพทางเศรษฐกิจของพื้นที่ภาคใต้นะคะศักยภาพสำคัญนั้นอยู่ที่ภาคท่องเที่ยวภาคการประมงและในส่วนของเกษตรกรรมค่ะซึ่งได้มีส่วนในการกระจายรายได้ให้กับประชาชนในพื้นที่นะคะโดยศักยภาพที่มีอยู่ในเวลานี้นะคะก็สะท้อนออกมาเป็นตัวเลข GDP ที่มีสัดส่วนสูงที่สุดในจำนวนทุกภาคของประเทศด้วยค่ะ ท้องทะเล
สีครามเม็ดทรายขาวละเอียดบนเกาะตะรุเตาเป็นหนึ่งในเสน่ห์ของหมู่เกาะน้อยใหญ่ในจังหวัดสตูลความสวยงามขึ้นชื่อระดับโลกของแหล่งท่องเที่ยวทางทะเลทั้งฝั่งอันดามันและอ่าวไทยดึงดูดนักท่องเที่ยวสร้างรายได้ไม่น้อยกว่า 150,000 ล้านบาทนอกจากศักยภาพด้านการท่องเที่ยวแล้วธรรมชาติที่บริสุทธิ์ของท้องทะเลทั้งภาคใต้ยังมีระบบนิเวศอันสมบูรณ์ฝูงปูทหารยักษ์พากันเดินขึ้นบนหาดทรายในเวลาที่น้ำทะเลลดบริเวณนี้คือหาดปากบาราในพื้นที่อำเภอละงูจังหวัดสตูลที่นี่เป็นเพียงแห่งเดียวในโลกที่มีการพบปูชนิดนี้นักวิทยาศาสตร์ทางทะเลวิจัยพบว่าปูทหารยักษ์เป็นดัชนีชี้วัดความสมบูรณ์ของระบบนิเวศชายหาดเพราะปูชนิดนี้จะอาศัยอยู่ได้เฉพาะในพื้นที่ที่มีความหลากหลายทางชีวภาพสูงเท่านั้นปูทหารพระราชานี้มันเป็นตัวชี้วัดในเรื่องของความสมบูรณ์ของอ่าวของพื้นที่เพราะว่ามันจะรับโลหะหนักเกี่ยวกับเหมือนกับมันจะอยู่ร่วมกับหอยรากนะครับมันมีเยอะแยะนะครับมีตั้งแต่หอยเบี้ยมีตั้งแต่หอยรากแล้วก็มีหอยหวานอะไรประเภทนั้นนี่คือความสมบูรณ์ของอ่าวนี้นั้นความสมบูรณ์ของท้องทะเลทำให้ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ชายฝั่งอาศัยทำมาหากินได้ไม่ขัดสนอันนี้กุ้งอะไรอันนี้กุ้งก็เรียกกุ้งจะบวยเรื่องจะบวยเก็บอย่างนี้ได้ทุกวันเลยไหมอ่ะบางวันก็ได้มาร์กบางวันก็ได้ฮิตนึงท้องทะเลหน้าบ้านของกำพลถิ่นทะเลชาวบ้านปากบาราเป็นทั้งแหล่งอาหารและรายได้สำคัญเขามีรายได้ตลอดทั้งปีจากการทำประมงพื้นบ้านเลี้ยงปลาในกระชังดักปลาทูและออกเรือหากุ้งประมงชายฝั่งนี่แหละครับจะวางกุ้งวางปูพวกนี้แหละวางปลาทูเป็นรายได้หลักมันก็ยังถือว่ายังอุดมสมบูรณ์อยู่ครับผมยังอยู่สบายยังอยู่ได้บางครั้งมันก็เบาบางไปหน่อยบางครั้งถ้าว่าอากาศดีๆลมดีๆมันก็ของจะเยอะมันก็เฉลี่ยแล้วก็อยู่ได้ไม่เดือดร้อนอะไรนอกจากการหารายได้และยังชีพกับท้องทะเลแล้วสภาพดินฟ้าอากาศที่เอื้ออำนวยยังทำให้ด้ามขวานทองของไทยเป็นพื้นที่ที่มีรายได้จากภาคการเกษตรที่อยู่ในระดับสูงโดยมีมูลค่าการส่งออกสินค้าเกษตรแปรรูปทั้งยางพาราปาล์มน้ำมันรวมไม่น้อยกว่า 300,000 ล้านบาทอย่างภาคใต้เนี่ยถ้าว่าไปแล้วเนี่ยผลผลิตที่ออกจากภาคใต้เนี่ยมีมูลค่ามากสามารถนำไปเลี้ยงประเทศได้ทีเดียวอย่างเช่นธุรกิจของประมงนะหรือว่าธุรกิจของยางพาราอย่างนี้ก็เป็นต้นแล้วก็ธุรกิจท่องเที่ยวก็ใหญ่โตมากอย่างการท่องเที่ยวของภาคใต้เราเนี่ยมูลค่าหลายแสนล้านบาทเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยมันยืนด้วยตัวเองได้อยู่แล้วตัวเลขการเติบโตทางเศรษฐกิจของภาคใต้ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาบ่งบอกว่าฐานทรัพยากรที่มีอยู่เป็นเงื่อนไขสำคัญของการเจริญเติบโตอย่างยั่งยืนเพราะประชาชนได้รับการกระจายรายได้อย่างทั่วถึงและชาวบ้านสามารถหาอยู่หากินได้อย่างมีความสุขทั้งชาวบ้านและนักธุรกิจต่างมองตรงกันว่าทิศทางการพัฒนาจำเป็นต้องคำนึงถึงฐานทรัพยากรและการใช้ประโยชน์อย่างยั่งยืนโดยไม่ทำลายศักยภาพเดิมของพื้นที่อะไรที่สมควรผลักดันก็ต้องเกิดการพัฒนาก็ต้อง
คิดในทางบวกก่อนจะบอกผมว่าห้ามสร้างก็ไม่ได้บอกให้สร้างเต็มที่แล้วไม่ได้สนใจเรื่องสิ่งแวดล้อมก็ไม่ได้เหมือนชุมพรเรามีจุดแข็งของเราคือมียางปาล์มมีผลไม้หรือมีจุดแข็งถ้าเราไม่ได้แปรรูปไม่ได้เพิ่มมูลค่าเราไม่ได้ส่งออกเองมันก็ยังชาวบ้านก็ได้กิโลนึงก็อาจจะดีก็กว่าเดิมว่า2 บาท 3 บาทแต่ถ้าเราทำครบวงจรอย่างนี้มันก็ผลผลิตก็ตกอยู่ที่คนชุมพร นอกจากศักยภาพของทรัพยากรซึ่งเป็นที่มาของเศรษฐกิจที่สมดุลของพื้นที่ภาคใต้แล้วนะคะศักยภาพของประชาชนในพื้นที่เองก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจค่ะวันนี้นะคะนักข่าวพลเมืองเครือข่าย 14 จังหวัดภาคใต้ได้ไปติดตามความพยายามของประชาชนในจังหวัดชุมพรค่ะพวกเขาพูดคุยกันถึงความพยายามและวิธีการที่จะทำให้บ้านของเขาเป็นเมืองที่น่าอยู่ค่ะทุกๆวันเสาร์เวลาประมาณ 10 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกานะครับเครือข่ายรักละแมร่วมกับศูนย์ปฏิบัติการเรียนรู้วิทยุชุมชนคนละแม FM 89.0 เมกะเฮิรตซ์ วันนี้มีการปฏิบัติการของประชาชนจังหวัดชุมพรในนามเครือข่ายรักละแม่พวกเขาตั้งวงเล็กเปลี่ยนผ่านช่องทางวิทยุชุมชนซึ่งเป็นเครื่องมือที่ชาวบ้านในพื้นที่รวมกันสร้างขึ้นมาประเด็นที่เป็นหัวข้อสนทนาคือทำอย่างไรที่จะให้ละแม่เป็นพื้นที่ที่น่าอยู่ของลูกหลานในอนาคตรู้สึกว่าชาวบ้านก็จะรู้สึกที่จะหวงแหนทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่ในท้องถิ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นทรัพยากรที่มีอยู่แล้วรู้ว่าถ้าการตัวขึ้นมาในการที่จะรู้สึกที่จะปกปักรักษาที่จะหวงแหนกันก็เกิดจากแรงที่คิดเก็ดรักที่จะคิดจะทำกันเองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าชาวบ้านมีจิตสำนึกในเรื่องอย่างนี้นะครับก็จะทำให้ทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่ก็จะได้มีการอนุรักษ์กันไว้แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดในการกระตุ้นตรงนี้นะครับต้องเกิดจากศรัทธาของชาวบ้านในอำเภอละแม่มีความตื่นตัวกับโครงการขนาดใหญ่ที่จะเข้ามาในภาคใต้โดยเฉพาะในบ้านของตนเองพวกเขาจึงรวมตัวกันเป็นเครือข่ายเพื่ออนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติด้วยการพร้อมใจกันปกป้องอาชีพดั้งเดิมไม่ว่าจะเป็นประมงชายฝั่งการทำเกษตรรวมถึงการอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นเพราะสิ่งเหล่านี้จะเป็นหลักฐานสำคัญที่จะยืนยันถึงการมีประวัติศาสตร์ของคนในชุมชนในการรวมสร้างละแม่น่าอยู่นะครับของพี่น้องชาวอำเภอละแม่นะครับถือว่าเป็นเรื่องสำคัญที่สุดนะครับตรงนี้เพราะจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องในโดยภาคประชาชนในเรื่องของการให้ความรู้การประชาสัมพันธ์ผ่านทางสื่อมวลชนต่างๆแล้วเนี่ยแต่ที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือพี่น้องภาคประชาชนที่ประกอบอาชีพอยู่ตามบ้านเรือนไร่ต่างๆเนี่ยเราก็ต้องมาช่วยเหลือกันนะครับในการขับเคลื่อนขณะที่ชาวบ้านในอำเภอประทิวจังหวัดชุมพรก็ได้ตระหนักถึงพลังงานทางเลือกพวกเขานำความรู้ทางกลศาสตร์มาประยุกต์ใช้เพื่อสร้างพลังงานไฟฟ้าจากกังหันลมแม้พลังงานที่ได้อาจจะไม่ครบทุกครัวเรือนแต่อย่างน้อยก็ได้เห็นถึงความพยายามที่ให้คนในชุมชนลุกขึ้นมากำหนดทิศทางของพลังงานในอนาคตเรื่องที่เราทำกันอยู่ก็คือเป็นจุดถ่ายทอดองค์ความรู้แล้วก็เป็นจุดที่ทำเรื่องที่ไหนเก่งเรื่องอะไรเหนืออีสานกลางใต้ก็เอาความรู้อะค่ะมาแลกเปลี่ยนให้เกิดเวทีการเรียนรู้ร่วมกันค่ะแล้วก็พื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ต้นแบบที่ทางหอการค้าไทยอะค่ะร่วมกันทำถ้าเราสามารถจัดการแปลงให้มีรายได้แล้วก็ให้สามารถเลี้ยงตนเองได้เนี่ยจะต้องทำยังไงก็ออกมาว่าจะต้องมีข้าวมีน้ำมีปลาหลายๆคนถ้าพึ่งตนเองได้ก็จะพึ่งเรื่องเมล็ดพันธุ์เรื่องปัจจัยการผลิตต่างๆพี่น้องในภาคใต้ตระหนักดีถึงความเปลี่ยนแปลงในอนาคตส่วนใดที่ไม่กระทบต่อชุมชนและระบบนิเวศพวกเราก็พร้อมที่จะสนับสนุนแต่หากกระทบต่อท่านทรัพยากรในบ้านของเรานั่นไม่ถึงพี่น้องจาก14จังหวัดภาคใต้ย่อมให้ลูกหลานตัดพอไม่ได้หวาคนรุ่นนี้ไม่คิดที่จะปกป้องทรัพยากรให้กับพวกเขาและจากนี้ไปพวกเราคงต้องข้อกำหนดอนาคตของเราเองโดยจะรอจากเบื้องบนแต่เพียงอย่างเดียวไม่ได้อีกต่อไปฉะนั้นกลับดีท่ายภาพอนุนมีซี่
เครือข่ายนักข่าวพลเมือง 14 จังหวัดภาคใต้รายงาน นั่นคือเรื่องราวที่ถ่ายทอดโดยนักข่าวพลเมืองจากเครือข่ายประชาชน 14 จังหวัดภาคใต้นะคะคุณผู้ชมคะศักยภาพทางด้านทรัพยากรทางด้านเศรษฐกิจทางด้านของประชาชนในพื้นที่เป็นจุดแข็งของภาคใต้ค่ะนอกจากนั้นแล้วนะคะในเรื่องของการศึกษาภาคใต้เองก็ประสบปัญหาไม่ค่อยจะแตกต่างกันกับหลายพื้นที่ค่ะแต่จุดแข็งของที่นี่คือประชาชนในท้องถิ่นและในชุมชนลุกขึ้นมามีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาค่ะและที่สำคัญในระดับอุดมศึกษาเองนะคะก็ยังมีหลักสูตรวิชาที่ทำให้บัณฑิตที่ออกไปสำเร็จการศึกษาออกไปนะคะไม่ใช่ได้เพียงปริญญาค่ะแต่ได้พบความหมายองค์การที่จะทำหน้าที่เพื่อท้องถิ่นของตัวเองด้วยค่ะTara. Manik dem. Manik dem pot. Pot. Manik dem nam. Nam. Tira. Mai à mai à mai. แม้จะเป็นแค่โรงเรียนเล็กๆในชุมชนที่ห่างไกลแต่ชาวบ้านในชุมชนท่าสะท้อนก็พยายามหาอาสาสมัครชาวต่างชาติมาสอนภาษาอังกฤษให้กับลูกหลานของพวกเขาโดยไม่ต้องรอเงินงบประมาณของรัฐกินกันสนุกไหมสนุกโอเคเรารู้ด้วยว่าทำยังไงแต่ว่าอะไรแล้วก็รู้จักต่างๆด้วยมากขึ้นทำได้มากขึ้นไหมครับนอกจากนี้เด็กๆยังได้รู้จักท้องถิ่นและทรัพยากรในบ้านของตัวเองจากหลักสูตรท้องถิ่น30%ที่ต้องเรียนควบคู่ไปกับหลักสูตรแกนกลางจากกระทรวงศึกษาธิการ เรามีทรัพยากรมีสิ่งดีๆมาร่วมกันสร้างให้เกิดคุณค่าให้เกิดมูลค่าเป็นประโยชน์ต่อตัวเองเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมสิ่งเราเมื่อมันเป็นประโยชน์เป็นประโยชน์กับชีวิตเขาก็เห็นคุณค่าเขาก็รักบ้านนอกจากเด็กๆที่เรียนในการศึกษาภาคบังคับแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูบทบาทของมหาวิทยาลัยในท้องถิ่นกันค่ะที่ทำหน้าที่ผลิตบัณฑิตมารับใช้สังคมภารกิจสำรวจการกัดเซาะชายฝั่งคือส่วนหนึ่งของหลักสูตรเทคโนโลยีการจัดการทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์มีโครงสร้างทางวิศวกรรมเข้ามามันเป็นการขัดขวางกระแสน้ำขัดขวางทิศทางของการไหลเวียนของกระแสน้ำในพื้นที่ค่ะมันจึงทำให้เกิดการกัดเยาวชนที่เข้ามาเรียนเป็นลูกหลานของคนใต้เกือบทั้งหมดทุกคนต้องศึกษาเรื่องการจัดการทรัพยากรตั้งแต่ภูเขาถึงทะเลก็คือว่าอันเนี้ยมันมีแนวกันขึ้นใช่ไหมคะแต่จุดนี้ไม่มีพอขึ้นมากระทบตรงนี้ขึ้นมากันตรงนี้มันก็จะเปลี่ยนทิศทางของคลื่นทำให้มาทางนี้นะคะแล้วก็มากัดเซาะตรงบริเวณนี้มากขึ้นคือหน่วยงานนะคะมันเป็นเขาเข้ามาจัดการได้ก็จริงแต่ว่าเขาไม่ใช่คนในพื้นที่อีกอย่างก็คือหน่วยงานมันลำบากที่จะเข้ามาจัดการคอยติดตามแก้ไขคอยติดตามตรวจสอบนะคะเพราะฉะนั้นเรานอกจากจัดการอย่างเดียวนอกจากว่าดูว่าเกิดอะไรขึ้นมีแนวทางจัดการอย่างไรสิ่งที่เราต้องทำที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเราต้องให้ความรู้กับชาวบ้านคนในพื้นที่แล้วก็น้องๆเยาวชนนะคะที่จะโตขึ้นมาเพื่อเป็นพลังสำคัญนะคะในการจัดการตรงนี้เราต้องให้ความรู้เขาสร้างปลูกฝังจิตสำนึกนะคะสร้างความตระหนักให้เกิดขึ้นกับพวกเขาแล้วหลังจากนั้นนะคะเมื่อเกิดกระบวนการตรงนั้นขึ้นมาค่ะมันจะกลายเป็นการจัดการที่ยั่งยืนนะคะถึงแม้ปริญญาจะเป็นเป้าหมายของการเรียนในมหาวิทยาลัยแต่ความรู้จากวิชาเรียนที่สอดคล้องกับสภาพแวดล้อมของท้องถิ่นก็ทำให้ว่าที่บัณฑิตเหล่านี้จะกลายเป็นกำลังสำคัญสำหรับการพัฒนาบ้านเกิดของตัวเองอย่างยั่งยืนในอนาคตตามที่พวกเขาเลือก
นหลักการที่จะเป็นอย่างนี้ได้เนี่ยรัฐจะต้องยอมรับให้หลายเรื่องนะฮะเช่นในเรื่องเราจะใช้ทรัพยากรยังไงถึงจะยั่งยืนไปถึงชั่วลูกชั่วหลานโดยตั้งอยู่บนหลักการคิดที่ว่าทรัพยากรมันยั่งยืนมันต้องให้คนในพื้นที่ที่เขาอยู่กับฐานทรัพยากรมานานเนี่ยเป็นคนมีส่วนร่วมในการดูแลข้อมูลของสำนักงานโครงการพัฒนาแห่งสหประชาชาติระบุว่ากลุ่มจังหวัดภาคใต้ฝั่งอันดามันมีอัตราความก้าวหน้าด้านการศึกษาสูงกว่าดัชนีความก้าวหน้าเฉลี่ยของประเทศขณะที่นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 จากทั้ง 14 จังหวัดภาคใต้มีคะแนน O-NET เฉลี่ยสูงเป็นอันดับ 2 ของประเทศฐานะทางเศรษฐกิจที่มั่นคงของประชาชนส่วนใหญ่ในภาคใต้ส่งผลให้ลูกหลานมีโอกาสเข้าถึงการศึกษาได้มากและมีผลการเรียนดีคุณภาพทางเศรษฐกิจและการศึกษาที่ดีของคนในภาคใต้เวลานี้ถูกเรียกร้องให้นำมาใช้เป็นปัจจัยการกำหนดทิศทางการพัฒนาภาคใต้ด้วยจากเงื่อนไขทางด้านการศึกษานะคะมาดูเรื่องทางการเมืองกันบ้างค่ะในพื้นที่ภาคใต้นะคะชัยชนะของการเลือกตั้งผูกขาดอยู่ที่พรรคประชาธิปัตย์มาเป็นเวลานานค่ะจนกระทั่งถูกท้าทายด้วยการเมืองแบบเสื้อสีในช่วงอย่างน้อย5 ปีที่ผ่านมานะคะและล่าสุดค่ะมีการประเมินนะคะว่าการเมืองภาคประชาชนที่ต้องการความชัดเจนในเรื่องนโยบายของพื้นที่ของตัวเองนั้นกำลังเป็นประเด็นท้าทายใหม่ต่อการเมืองในรัฐสภาค่ะเราจะไปติดตามทัศนะของคนกลุ่มหนึ่งนะคะเกี่ยวกับการเมืองในภาคใต้ค่ะเมื่อคุณชวนหลีกภัยขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์แล้วก็ได้สร้างกระแสเลือกประชาธิปัตย์ยกภาคเพื่อให้คุณชวนได้เป็นนายกรัฐมนตรีประเด็นนี้ถูกชูขึ้นมาในท้องถิ่นทุกพื้นที่14 จังหวัดภาคใต้แล้วคนใต้หลังจากนั้นนะครับคนใต้ในการเลือกตั้งเกือบทุกสมัยจะเลือกประชาธิปัตย์คือพรรคประชาธิปัตย์อยู่มานานแล้วเป็นพรรคการเมืองพรรคเดียวในขณะนี้ที่เก่าแก่ที่สุด 60-70 กว่าปีครับพอพึ่งตัวเองได้นี่เขาก็มองนักการเมืองเหมือนนกเขามันนกกรงหัวจุกเป็นสันทนาการไว้ดูเล่นหรือเหมือนวัวชนใช่ไหมก็ไม่ได้คาดหวังเพราะที่ไม่คาดหวังก็เพราะว่าชุมชนมันพึ่งตัวเองได้ระดับหนึ่งแต่การเกิดประเด็นสิทธิชุมชนหลังการมีรัฐธรรมนูญปี 2540 ต่อเนื่องถึงการเกิดพรรคการเมืองคู่แข่งที่ชูความโดดเด่นด้านนโยบายทำให้การเมืองภาคใต้ถูกท้าทายแม้ไม่สั่นคลอนต่อการเลือกพรรคประชาธิปัตย์แบบยกภาคแต่ก็ทำให้คะแนนเสียงของเพื่อไทยตีตื้นขึ้นมาในการเลือกตั้งครั้งล่าสุดนี้ชาวบ้านที่ถูกปลุกเร้าขึ้นมาด้วยรัฐธรรมนูญ 40 รัฐธรรมนูญ 50ในเรื่องสิทธิของชุมชนถ้าคุณสังเกตดูจากชุมพรลงมาเนี่ยที่คัดค้านโรงงานถ่านหินไฟฟ้าอะไรต่างๆเนี่ยแต่ว่าเมื่อเกิดกรณีรัฐประหารขึ้นมาทุกคนก็รู้สึกว่าถูกหลอกเพราะฉะนั้นคนจำนวนนี้แหละเขาจึงรู้สึกตั้งคำถามเกี่ยวกับทิศทางของเสื้อเหลืองแล้วก็ตั้งคำถามเกี่ยวกับทิศทางของคนใต้ทั้งหมดเขาเลยถอยตัวออกห่างเรื่องผลประโยชน์ในแหล่งแก๊สไทยกับมาเลเซียเรื่องที่กระทบกับชุมชนมุสลิมที่ชนะเรื่องความชอบธรรมของ EIA อดีตนายกทักษิณเคยมาที่ชนะนั่งคุยกันอย่างนี้กับชาวบ้านเนี่ยบอกว่าจะตอบทุกคำถามแต่พอท่านกลับไปถึงกรุงเทพสั่งเดินหน้าโครงการเลยเรารู้สึกว่าอย่างนี้มันไม่ได้พอไม่ได้ปุ๊บเนี่ยพอพันธมิตรเขาชุมนุมไล่ทักษิณเราก็โดดเข้าใส่เลยวันนี้การเมืองแบบสีเสื้อของคนใต้เริ่มจางลงขณะที่การขับเคลื่อนของภาคประชาชนในประเด็นร่วมที่ต้องการกำหนดอนาคตตัวเองกำลังเข้มข้นขึ้นนะครับมอบความร่วมมือแล้วก็จ้างไปเลยครับ การเมืองภาคประชาชนของคนใต้กลายเป็นความท้าทายใหม่ของการเมืองในรัฐสภาทั้งในส่วนของพรรคประชาธิปัตย์เจ้าของฐานเสียงเดิมของคนใต้รวมทั้งรัฐบาลใหม่ที่ก้าวขึ้นรับตำแหน่งพร้อมกับนโยบายการพัฒนาภาคใต้ที่ประชาชนในพื้นที่ต้อง
การมีส่วนร่วมกำหนดอนาคตของตัวเอง แต่พอกลับมาถึงเรื่องประเด็นเรื่องภาคใต้ที่จะทำเรื่องยุทธศาสตร์เพชรเกษม 41เนี่ยอันนี้คือเป็นประเด็นร่วมที่เราเห็นร่วมกันว่าทิศทางการพัฒนาภาคใต้ไม่ใช่สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นไม่ใช่สิ่งที่รัฐกำลังจะกำหนดมาเป็นนโยบายแล้วมากระทำกับภาคใต้คนที่ขับเคลื่อนในประเด็นต่างๆเรื่องสิทธิชุมชนในเรื่องสิ่งแวดล้อมในเรื่องประเด็นของแผนพัฒนาภาคใต้เพราะนั้นเวลาเขาเคลื่อนในประเด็นสาธารณะแบบนี้นี่สีเสื้อนี่แทบไม่มีความหมายเขามีแต่เป้าหมายร่วมกันค่ะคุณผู้ชมคะจากทัศนะของบุคคลเหล่านั้นนะคะเกี่ยวกับการเมืองในพื้นที่ภาคใต้แล้วเรามีเวลาที่เหลืออยู่ในช่วงสั้นๆนะคะจะพูดคุยกับ3ท่านที่อยู่ตรงนี้ค่ะถึงกิจกรรมที่คนใต้มารวมตัวกันอยู่ที่ถนนเพชรเกษมที่จังหวัดชุมพรในเวลานี้สวัสดีทั้ง3ท่านค่ะสวัสดีค่ะขอเริ่มต้นถามที่พี่แสงนภาก่อนค่ะที่บอกว่าการเมืองภาคประชาชนของพี่น้องคนใต้เนี่ยค่ะกำลังจะสร้างจุดเปลี่ยนให้กับการเมืองของนักการเมืองอธิบายว่าอย่างไรคะก็เรื่องของการเมืองภาคพลเมืองณวันนี้เนี่ยเราเกิดการเรียนรู้ร่วมกันนะคะว่าที่ผ่านมาเนี่ยการมีส่วนร่วมเป็นแค่พิธีกรรมแต่ณวันนี้เนี่ยการเมืองภาคพลเมืองหมายถึงว่าเราต้องการให้เรื่องของการมีส่วนร่วมเป็นเป้าหมายร่วมนะคะหมายถึงว่าเราจะเรียนรู้เรื่องของข้อมูลมีการสื่อสารหลายทางมีการพัฒนาเรื่องของกลไกที่จะพัฒนาไปสู่การพัฒนาชุมชนท้องถิ่นของตนเองและสามารถที่จะกำหนดพื้นที่ในการพัฒนาของตัวเองได้นะคะอันนี้ก็จะสามารถก้าวผ่านเรื่องของการเมืองที่แบ่งสีแบ่งฝ่ายตรงนี้ได้ค่ะมีความหวังว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นคำตอบสำหรับประชาชนจริงๆนะคะถ้าเราเริ่มต้นจากพื้นที่และชุมชนท้องถิ่นโดยการมีส่วนร่วมด้วยนะคะขอบคุณค่ะพี่แสงนภาคะถามคุณวิโชคศักดิ์ซึ่งมาจากสตูลบ้างในเรื่องของกิจกรรมตรงนี้เนี่ยค่ะที่เรียกว่าปฏิบัติการเพชรเกษม 41อธิบายความต้องการชัดๆให้มองเห็นภาพและเข้าใจคนใต้ที่มารวมตัวกันในวันนี้หน่อยสิคะก็ต้องเรียนว่าเครือข่ายประชาชนเนี่ยก็ได้บทเรียนเยอะเรื่องความสูญเสียเวลาที่ประชาชนออกมาเคลื่อนไหวนะคราวนี้สิ่งที่เราตัดสินใจที่จะปฏิบัติการเพชรเกษม 41ก็คือเราอยากที่จะทักท้วงรัฐบาลก่อนที่ความเสียหายจะเกิดขึ้นแล้วก็คิดว่าสิ่งเหล่านี้ทุกฝ่ายเนี่ยควรจะได้ให้โอกาสทั้งส่วนของชุมชนและส่วนอื่นๆว่าถ้าจะเปลี่ยนผ่านประเทศนี้เปลี่ยนผ่านปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยให้มันไปสู่สิ่งที่ดีกว่าแบบสันติเนี่ยเราควรจะดำเนินการแบบที่ฟังกันทุกฝ่ายแล้วก็ทุกอย่างมันก็ลงตัวได้ดีค่ะรีบร้อนเกินไปไหมคะสำหรับการปฏิบัติการของประชาชนในภาคใต้ตั้งแต่วันที่รัฐบาลยังไม่ได้เริ่มต้นทำงานสักเท่าไหร่นะคะนี่แหละฮะคือประเด็นสำคัญแล้วประเด็นของเราคือเราไม่อยากจะเป็นแบบวัวหายเราล้อมคอกเราอยากจะป้องกันไว้ก่อนเพราะว่าเราเห็นบทเรียนมาเยอะถ้าจะเคลื่อนไหวต่อสู้ในท่ามกลางความขัดแย้งหนักๆแล้วก็เกิดการก่อสร้างเกิดการอะไรล่าสุดที่สมุทรสาครก็มีการยิงกันตายเราก็ไม่อยากเห็นภาพอย่างนั้นเราชนะแต่เพื่อนเราเสียชีวิตเราไม่อยากเห็นภาพอย่างนั้นดังนั้นเราอยากจะทักท้วงไว้ก่อนแล้วก็มานั่งคุยกันได้ไหมนี่คือเจตนารมณ์ของเราคนใต้การทักท้วงครั้งนี้เหมือนหรือต่างยังไงกับการคัดค้านคะผมคิดว่ามันมีนัยสำคัญประการหนึ่งก็คือว่าเรามีนัยที่จะแสดงสิทธิ์ของตัวเองว่าในการพัฒนาท้องถิ่นเนี่ยบ้านเราเนี่ยไม่ว่าอีสานเหนือกลางอีสานใต้นะฮะทุกท้องถิ่นควรจะมีสิทธิ์ที่จะกำหนดอนาคตของตัวเองไม่ควรที่จะให้คนใดคนหนึ่งมากำหนดให้นี่คือสาระสำคัญที่เราเน้นค่ะเพราะฉะนั้นปฏิบัติการเพชรเกษม 41ต่างกับการคัดค้านตรงที่ขอมีส่วนร่วมในการกำหนดมีส่วนกำหนดไม่ใช่คัดค้านสิ่งที่ไม่ใช่รอเวลาเพื่อที่จะมาคัดค้านสิ่งที่รัฐบาลส่งมาให้ในพื้นที่ต่างกันตรงนี้นะคะการกำหนดอนาคตตัวเองต้องถามที่เยาวชนน้องอนุชานี่มาจากจังหวัดนครศรีธรรมราชอนาคตของเยาวชนอย่างน้องต้องการอะไรสำหรับคนภาคใต้คะผมต้องเป็นคนนครนะเป็นคนใต้โดยกำเนิดก็อยากจะเห็นภาคใต้เนี่ยเป็นการพัฒนาที่แบบยั่งยืนโดยภายใต้ทรัพยากรที่มีอยู่แล้วของภาคใต้ไม่ว่าจะเป็นทะเลเป็นทรัพยากรทางทะเลแล้วก็ทางบกทางภูเขาทางอาหารนี้นะครับแล้วก็ไม่ใช่เอาที่เป็นแบบที่มันตรงกันข้ามกับสิ่งที่มีอยู่แล้วเช่นว่าโรงงานอุตสาหกรรมที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับก็เลยพวกเราก็เลยอยากจะเห็นว่าภาคใต้เนี่ยมีทรัพยากรที่ดีแล้วก็การใช้ชีวิต
ที่แบบเหมือนเดิม หรือไม่ก็ถึงแม้เปลี่ยนก็เปลี่ยนแบบไม่มาก ค่ะค่ะคำถามสุดท้ายจะถามว่าวันนี้เนี่ยเป็นการมารวมตัวกันเพื่อที่จะทำกิจกรรมในวันพรุ่งนี้วันพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นจะมีการปิดถนนไหมมีอะไรที่คนสัญจรผ่านไปผ่านมาบริเวณถนนเพชรเกษมจะต้องรับทราบบ้าง เพื่อที่จะได้เตรียมตัวปฏิบัติการครั้งนี้ของคนภาคใต้จะมีอะไรรุนแรงหรือเปล่าคะ ก็ยืนยันได้เลยนะคะว่าไม่มีอะไรรุนแรงสำหรับพี่น้องที่สัญจรผ่านไปผ่านมานะคะ เป็นการแสดงจุดยืนให้เห็นว่าวันนี้เรื่องของการสื่อสารเรื่องของการให้ความรู้เรื่องของการปฏิบัติการร่วมเป็นสิ่งสำคัญที่พวกเราในภาคใต้ต้องกำหนดร่วมกันนะคะค่ะ เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้เช้าผู้คนที่สัญจรผ่านไปผ่านมาบนถนนเพชรเกษมนี่สามารถที่จะเดินทางได้ตามปกติหมายถึงเข้าร่วมได้เข้าร่วมด้วยชวนเข้าร่วมด้วยนะคะเพราะว่าเขาก็เป็นส่วนหนึ่งของภาคใต้เขาก็เป็นส่วนหนึ่งของประเทศไทยเขาควรจะมีโอกาสในการที่จะเข้าร่วมในการปฏิบัติการของเราพรุ่งนี้ไม่มีอะไรรุนแรงไม่มีอะไรที่เป็นการขัดขวางการพัฒนาประเทศชาติแต่เป็นการมีส่วนร่วมในการที่จะนำสู่การพัฒนาแบบมีส่วนร่วมอันนี้นะคะยืนยันได้ค่ะค่ะเอาละค่ะคงมีเวลาคุยได้เท่านี้นะคะขอบพระคุณทั้ง3ท่านค่ะขอบคุณค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะรายการเสียงประชาชนเปลี่ยนประเทศไทยเป็นรายการสดค่ะเราอยู่ที่จังหวัดชุมพรนะคะบริเวณนี้เรียกว่าเขาแพงค่ะอยู่ใกล้ๆกับ4แยกปฐมพรซึ่งเป็นประตูสู่ภาคใต้นะคะเรามาทำความเข้าใจพยายามที่จะทำความเข้าใจของคนภาคใต้จำนวนหนึ่งที่มารวมตัวกันที่นี่ในวันนี้ค่ะเพื่อที่จะบอกถึงเจตนาของพวกเขาว่าพวกเขาจะขอร่วมกำหนดอนาคตของตัวเองโดยเสียงของประชาชนขอมีส่วนกับรัฐบาลในการร่วมกำหนดอนาคตการพัฒนาพื้นที่ภาคใต้ค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะดิฉันและทีมงานทุกคนขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะหัวใจ